สวัสดีครับผมตอยโปรไดครับวันนี้ตอยพามาชมเจ้า GR86 สีแดงคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาแต่งกับเราครับคันนี้มาจากขอนแก่นนะครับลูกค้าใส่ชุดแต่ง TRD จะมีเป็นลิ้นหน้านะครับตัดสีด้วยดำด้านนะครับถัดมานะครับชิ้นสปอยเลอร์ตูดเป็ดชิ้นนี้นะครับจริงๆแล้วมาเป็นสีดำเงานะครับลูกค้าต้องการให้เป็นสีแดงตัวรถเราก็เลยพ่นสีแดงตัวรถให้ลูกค้าครับถัดมาไซส์สเกิร์ตนะครับลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับตัวรถตัดสีด้วยตรงกลางเป็นตัว C ตรงนี้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับถัดมาเป็นตัวดักฟินนะครับเป็น Fender แปะเข้าไปสีดำด้านนะครับของ TRD แท้ครับ